ลวดดัดบอนไซเบอร์ 1.5 เบอร์ 1.5 คือเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 มิลนะครับน้ำหนักอยู่ที่100 กรัมคือ1ขีดนะฮะไซส์นี้นะนี้ 1.5 เหมือนกันตัวนี้จะ2ขีดตัวนี้ก็เป็น 1.5 เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นน้ำหนักครึ่งกิโลผมจะขายอยู่3ไซส์นะครับ100 กรัม200 กรัมแล้วก็500 กรัม1ขีด2ขีด5ขีดด้านในลักษณะของลวดก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆอันนี้100 กรัมสำหรับมือใหม่หัดเล่นหรือว่าท่านที่ต้องการซื้อลวดหลายเบอร์แต่ว่าจำนวนไม่เยอะนะแนะนำ100 กรัมเนี่ยครับคือ1ขีดเนี่ยฮะขายอยู่ม้วนละ65 บาทก็ถ้าลูกค้าซื้อก็สามารถซื้อได้หลายเบอร์เลยในราคา100 กว่าบาทก็ได้ถึง3เบอร์ส่วน 1.5 2ขีดนะฮะไซส์นี้2ขีดรอบนี้โรงงานม้วนมารอบเล็กนิดนึงไซส์นี้ขายอยู่125 บาทนะครับ125 บาททุกเบอร์นะครับไล่มาตั้งแต่เบอร์1เบอร์ 1.5 เบอร์2เบอร์ 2.5 เบอร์3เบอร์ 3.5 นะครับม้วนละ125 บาทซื้อหลายๆม้วนผมลดราคาให้ครับ 1.5 ครึ่งโลนี่น้ำหนักครึ่งกิโลฮะเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 มิลเหมือนกันมีไล่ไปถึงจนถึงเบอร์ 4นะครับสำหรับครึ่งกิโลนะแล้วก็เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 8เนี่ยเป็น1กิโลนะครับเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะ